คนเพชรด้วยกันเองด้วยซ้ำนะที่ไม่รู้จักแกงกระทือแกงกระทือปลาดุกทะเลครับแกงกระทือมันคืออาหารหนึ่งจานที่รู้สึกว่ามีเรื่องประวัติศาสตร์และเรื่องภูมิปัญญามาผสมกันแล้วก็มันมีเรื่องวัฒนธรรมของคนด้วยครับการที่มันอยู่เฉพาะพื้นที่ได้เนี่ยแปลว่ายังมีคนที่ยังกินอยู่แกงกระทือปลาดุกทะเลเนี่ยที่เราเลือกเป็นหนึ่งในเมนูของ Save the Last Dish เพราะว่าเป็นเมนูที่อยู่เฉพาะพื้นที่มากๆแล้วครับแกงกระทือจะต้องคู่กับตัวปลาหรือตัวปลาดุกทะเลเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาที่คนบ้านลาดเนี่ยใช้ทำแกงนี้กันมาเป็นเมนูที่เล่าถึงประวัติศาสตร์ของจังหวัดได้ด้วยการทำ Save the Last Dish เนี่ยก็เลยอยากจะทำให้คนรู้จักแกงกระทือมากขึ้นเมื่อมีคนสนใจอาหารก็ยังอยู่วัตถุดิบที่คิดว่ากำลังจะหายไปก็กลับมาครับแต่เดิมผมเชื่อว่ากระทือเนี่ยมันเป็นสมุนไพรที่ใช้เป็นยามากกว่าเป็นอาหารส่วนใหญ่กินกระทือเนี่ยสำหรับผู้หญิงมีครรภ์เขาจะใช้กระทือเพชรบุรีในรอบๆทั้งจังหวัดเนี่ยไม่เหลือแล้วเหลืออยู่ที่เดียวคือสมอพลือกับเขตติดต่อสมอพลือก็คือท่าเสนอำเภอบ้านลาดแล้วกระทือเนี่ยมันมาได้ยังไงมันเป็นพืชอินเดียในพื้นที่ของสมอพลือเนี่ยหมู่ที่1เนี่ยมันเป็นพื้นที่ของพราหมณ์สมอพลือเนี่ยหมู่ที่1ตรงเนี้ยเป็นพราหมณ์มีเชื้อสายพราหมณ์หมดเลยเนี่ยเป็นลูกหลานพราหมณ์คนหนึ่งตระกูลมาจากตระกูลวงพราหมณ์แบบเนี้ยวงพราหมณ์ปู่ชื่อขุนพรหมสิทธิชาติขุนพรหมสิทธิชาติแล้วยิ่งพบหลักฐานในปัจจุบันเนี่ยที่ขุดค้นพบกรองมรทึกที่ดอนเยทองเนี่ยนะครับพบโครงกระดูกพบทองคำอายุก่อนประวัติศาสตร์เนี่ย 2,000 ไม่ต่ำกว่า 2,000 ปีอ่ะแล้วมันเชื่อมต่อที่พบหลักฐานเนี่ยคือหมู่ที่6ดอนพับสมอพลือที่กำลังพูดถึงเนี่ยบ้านนาพรามตำบลสมอพลือหมู่ที่2เราจึงเห็นภาพชัดขึ้นเลยว่าพรามสมอพลือน่าจะอยู่ตรงนี้มาเนี่ยไม่ต่ำกว่า1,000 ปีอ่ะผมก็เชื่อว่ากระทือก็มาพร้อมๆกับเวลานั้นนะสวัสดีจ้าโสมแล้วยังเหลือเง่าอะไรบ้างไหมพาไปดูหน่อยดูกระถือมีกระจายทั่วเลย มีกระจายทั่วเลยนี่เห็นไหมจ้าตามกะสมัยปู่ย่าตายายอะสมัยปู่ย่าตายายเขาขึ้นมาแบบเนี้ยขึ้นเขาอยู่มันมีมาแต่เดิมมันเป็นพืชพื้นถิ่นแถบนี้แหละมาก่อนนะครับมันมีทั่วไร่เลยไปใช่ของพี่เนี่ยรากเดิมก่อนที่จะเป็นพงไพโรจน์น้ำกุหลาบวงพามมาก่อนไหมพามตำปูเฉียปูฉดปูชิงปูชาเนี่ยหัววงพามใช่ไหมกับวงพานไหมเนี่ยมาบ้านนี้เนี่ยบ้านนี้ที่อยู่ในบ้านสมอพลือนะครับวันนี้ใช้นามสกุลพวงไพโรจน์เนี่ยเป็นนามสกุลคนไทยแล้วแต่ย้อนแถลขึ้นไปเนี่ยเป็นพราหมณ์ที่นามสกุลมาจากขุนพรหมสิทธิชาติต่อมาลูกหลานใช้นามสกุลวงพราหมณ์นะครับฉะนั้นสาแหลกบ้านนี้ใช้นามสกุลวงพราหมณ์เนี่ยอันนี้เห็นไหมมีกระทือเนี่ยในหลักฐานประจักษ์เลยที่เจอในหมู่บ้านของคนตระกูลพราหมณ์เห็นไหมนี่อยู่ในหมู่ที่1สมอพลือเห็นไหมเดี๋ยวเราเห็นแล้วนะครับแล้วมีทั่วไปนะมีทั้งไร่เลยมีทั้งไร่เนี่ยยุคหนึ่งคนทั้งเมืองเพชรบุรีรู้จักกระทือแต่ว่าวันนี้คนไม่รู้จักแล้วด้วยว่ากระทือเป็นยังไงวันนี้กระทือมันเหลืออยู่ที่มันเกิดก็คือสมอพลือกับท่าเสนเขตติดต่อกันแล้วก็ยังมีอาหารที่ดีนะที่ร้านค้าร้านหนึ่งชื่ออู่ข้าวอู่น้ำเนี่ยเขาหยิบเมนูนี้มาไม่ให้มันตายนะครับแกงกระทือปลาดุกใช่ไหมฮะเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมอยู่ผมเป็นคนชอบทำกับข้าวต่างเด็กๆมาแล้วอะเห็นพ่อทำแม่ทำผมก็หลักจำมามั่งอะไรมั่งอันไหนที่ผมไม่เป็นผมก็ถามครั้งแรกอาจจะไม่อร่อยก็ได้ใช่ไหมเราก็ต้องปรับไปเรื่อยแล้วเราชิมรสชาติที่ว่าไม่ก่อนพ่อก็ทำรสชาติอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำให้ได้รสชาติใกล้เคียงให้ได้มากที่สุดนะ
ร้านผมนั้นจะมีพวกแกงกระถือแกงหัวตาลแกงคั่วหอยคมอย่างเงี้ย5 ปีฟ้าครับเปิดเป็นที่2 ธันวา 63แกงกระถือนี่ตั้งแต่เกิดมาจำความได้ผมก็เห็นต้นอยู่แล้วนะพอได้กินตอนที่เช่นไปทำบุญบ้านปูเงี้ยได้กินแกงไอ้นี่แกงกระถือมั่งอะไรมั่งนี่นะครับมันกระถือซับกันมาเรื่อยนะครับไม่มีขายเป็นพืชประจำถิ่นที่อำเภอมะลาดเนี่ยครับถ้าว่าจะทำกินในงานมงคลหรือว่าไอ้ไหนครอบครัวเงี้ยไปได้นึกอยากกินก็ไปขุดมาแค่นั้นแหละเนี่ยวัตถุดิบมันก็น้อยลงบางบ้านเขาก็ไม่ได้ปลูกใช่ไหมเราก็ต้องหาวัตถุดิบมาใช้ที่ร้านเนี่ยพอเรามีเองอย่างงี้ด้วยใช่ไหมเราไม่ต้องไปหาไกด์อยากขุดวันไหนก็ขุดขึ้นมาเลยอันนี้ยังใช้ไม่ได้เราก็เอาไปปลูกที่เดิมที่เราขุดเมื่อกี้ใส่ต่อตรงนี้ใช้ได้เหมือนเดิมอันนี้ใช้ได้ทั้งวัวเราต้องไปล้างน้ำแล้วก็เอาเปลือกออกแกงกระถือนี่นะวิธีทำมันก็ยากเหมือนกันนะเอาวัวมาแล้วก็ต้องมาหั่นฝานเป็นเหมือนแว่นนะมาซอยแบบคิงแล้วก็ต้องมาฟันน้ำเกลือใส่เกลือแล้วก็ฟันถึง3-4 น้ำเพื่อเอาความคมความคืนของมันออกให้ได้มากที่สุดแต่เวลาแกงเนี่ยมันก็เดี๋ยวยังมีขมๆอยู่หน่อยๆปลายลิ้นถ้าเราไม่ฟันน้ำมาแล้วมันก็กินไม่ได้ขมรับรองขมทันทีเลยแต่สมัยก่อนพ่อผมใช้น้ำพริกแกงเผ็ดนะมันจะออกแดงๆหน่อยนึงผมมาดัดแปลงของใหม่ใช้แกงปลาสีมันจะสวยคล้ายๆแบบแกงเขียวหวานแต่ก็ไม่ใช่แกงเขียวหวานนะสีมันจะสวยมากพ่อผมนี่จะแกงกระถือนี่ชอบกินกับปลาไหลจะเข้ากันมากเลยปลาไหลเนี่ยเข้ากันมากเลยนะแต่ผมตอนหลังผมเลิกกินปลาไหลแล้วก็มาดัดแปลงเอาปลาดุกทะเลแทนต้องให้น้ำมันเดือดก่อนใช่ไหมถึงจะใส่ปลาแล้วห้ามคนจนปลาน้ำจะเดือดเต็มที่หรือไงถึงค่อยจะคนได้ถ้าใส่ก่อนนะยังไงมันก็เหม็นขาวหมดแหละนี่คือกระถือตัวชูโรงนะครับนี่ผมจะปรุงนะแกงกระถือปลาดุกทะเลครับรสชาติแกงกระถือมันไม่เหมือนแกงเขียวหวานนะแกงเขียวหวานมันจะออกหวานน้ำหน่อยๆใช่ไหมนี่แกงกระถือนี่มันจะออกหวานปลายลิ้นมันก็ไม่เชิงเค็มนะมันรสชาติมันก็กลมแล้วฮะแล้วก็มาตัดด้วยกระถือเนี่ยไอ้ความคมนิดๆเนี่ยมันก็เข้ากันหรือว่าเราจะใส่พวกปลาไหลหรือว่าไอ้ปลาดุกทะเลหรือว่ากุ้งกระถือเนี่ยเป็นตัวชูโรงเลยพอเรากินกระถือเข้าไปกะน้ำแกงมันเข้ากันบางทีถ้าเราฟันกระถือเอาความคมออกหมดแล้วมันจะออกจากมันหน่อยที่อื่นผมว่าเขาทำไม่เป็นนะนอกจากคนเคยกินเคยทำถึงจะเป็นทุกเรื่องมันมีหล่นหายในระหว่างทางหมดแต่ว่ายังไงก็ตามประวัติศาสตร์มันก็ถูกจารึกไว้แล้วว่ามันเคยมีโลกมันก็เป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอนิจจังถูกไหมมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปบนเป็นวัฏจักรเนี่ยอาหารการกินเหมือนกันกระทือเนี่ยมันเคยกินอยู่ทั้งจังหวัดและต่อมามันเหลืออยู่ที่เดียวที่ถิ่นกำเนิดของมันในเพชรบุรีเปิดร้านอาหารนี่ลูกค้าบางคนจะชอบกินหวานกินเค็มกินเปรี้ยวอย่างเงี้ยผมก็ไม่สนผมว่าตามรสชาติที่ผมกินที่พ่อแม่ผมทำให้กินอยู่ลูกค้าตอบยอมรับดีพ่อแม่เขาคงจะภูมิใจนะแกงกระถือนี่เป็นซิกเนเจอร์ของที่ร้านเลยใครมาก็ต้องสั่งนะถ้าลูกค้าจะมากินแกงกระถือปลาดุกทะเลมาที่ตำบลท่าเสนอำเภอมะลาดจังหวัดเพชรบุรี
คือครัวอูข้าวอูน้ำครับหยุดทุกวันอังคารครับนอกนั้นเปิดทุกวันครับ10 โมงครึ่งขึ้นไปประมาณทุ่มไม่เกินทุ่มครึ่งครัวปิดครับต้องทดลองกินเองถึงจะรู้ จริงๆแล้วแกงกระทือมันเป็นแกงที่เรารู้สึกว่ามันมีความแตกต่างจากแกงอื่นนะด้วยรสความหอมเย็นของมันเนี่ยแล้วก็เอกลักษณ์ของกระทือเมื่อมาอยู่ในแกงกะทิเนี่ยโดยเฉพาะกินกับปลาดุกทะเลเนี่ยมันเป็นแกงที่อร่อยและคิดว่าคนปัจจุบันเนี่ยยังชอบมากแค่หาโอกาสที่จะเจอมันได้น้อยมากเลยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดคนที่มาเพชรบุรีเนี่ยแล้วได้ไปแถวบ้านลาดเนี่ยถ้ามีโอกาสลองไปหาแกงกระทือดูการที่เรารู้จักแกงกระทือและกินแกงกระทือแล้วแบบเรารู้สึกว่าแกงนี้มันอร่อยแล้วก็น่าจะอยู่ต่อได้เนี่ยมันสามารถทำให้สิ่งต่างๆตามมาอีกมากมายคือภูมิปัญญาในการใช้กระทือก็ยังอยู่การปลูกกระทือที่คิดว่าคนจะไม่รู้จักแล้วก็จะทำลายทิ้งไปเนี่ยก็จะไม่ถูกทำลายทิ้งไปแล้วเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เรารักษาได้มากกว่าตัวแกงกระทือเนี่ยมันคือภูมิปัญญาวัฒนธรรมแล้วก็ระบบนิเวศของเพชรบุรีครับ